วรรณยุกต์เสียงที่สี่ออกเสียงจากสูงไปสู่ต่ำจากระดับห้าไปสู่ระดับหนึ่งจากสูงสุดลงไปต่ำสุดออกเสียงเหมือนเสียงโทไทยจากระดับห้าเลื่อนลงมาสี่สามสองหนึ่งเหมือนลงบันไดอย่างรวดเร็วกระโดดลงมาเสียงที่หนึ่งก็เสียงเรียบเดินบนสะพานลอยข้ามถนนเสียงที่สองเหมือนขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยเสียงที่สามลงแล้วขึ้นใหม่ลงแล้วขึ้นใหม่เหมือนตัววีลงแล้วขึ้นใหม่เหมือนเสียงเอกไทยและลากยาวกระดกหางแต่บางทีถ้าอยู่หน้าประโยคอยู่หน้าคำศัพท์เป็นพยางค์แรกก็อย่างเดียวไม่ต้องลากยาวไม่ต้องกระดกหางเหมือนโดถ้าเรก็เสียงสามัญภาษาจีนไม่มีภาษาจีนไม่มีเสียงสามัญไม่มีเรเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองขึ้นบันไดเสียงที่สามลงแล้วขึ้นใหม่หรืออย่างเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าอยู่ท้ายประโยคหรือท้ายคำต้องเสียงที่สี่ตกลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอย่างรวดเร็วจากระดับห้าเหมือนบันไดขั้นที่ห้ากระโดดทีเดียวไปถึงพื้นเลยพยายามฝึกสี่เสียงนี้ให้จำได้ให้คล่องแคล่วและจะเรียนภาษาจีนได้ง่ายนิดเดียวมันติดขัดตรงเสียงวรรณยุกต์เนี่ยบางคนเรียนเป็นปียังจำไม่ได้ต้องพยายามฝึกทุกวันฝึกจนจำได้เห็นปุ๊บอ่านได้ทันทีเลยบางคนวันเดียวก็จำได้มันไม่ยากสี่เสียงถ้าเราตั้งใจจะฝึกจริงๆแต่บางคนเป็นเดือนบางคนเป็นปีก็มีพยายามฝึกให้จำให้ได้สี่เสียงนี้สำคัญที่สุดถ้าอ่านเพี้ยนเมื่อไหร่มันก็เป็นอีกความหมายหนึ่งทันทีอย่าอ่านเสียงที่หนึ่งเป็นเสียงสามัญก็ใช้ได้ละนอกนั้นง่ายหมดอีกสามเสียงก็ง่ายเสียงที่หนึ่งสำคัญที่สุดพยายามฝึกให้จำให้ได้